วัสดีค่ะวันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะที่เราจะไปวันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์บางแสนนะคะมาในตอนเช้าๆนะคะแดดก็ตรงหัวประมาณนี้คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยพูดอะไรนะคะ เพราะว่ามาคนเดียวค่ะ แล้วก็คนเยอะมาก เลยไม่ค่อยกล้าพูดค่ะอาย ทุกคนรู้ไหมคะว่าม้าน้ำตัวผู้นั้นเป็นฝ่ายที่ต้องคลอดลูกนะคะ เราก็เพิ่งรู้วันนี้เลย น้องคนนี้ขี้อายมากใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ตรงมาที่มหาวิทยาลัยบูรพาจะเห็นพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ วันนี้เราก็จะขอจบคลิปด้วยการยืนดูป่าเพลินๆใครที่อยากไปสถานท่องเที่ยวเชิงสุขภาพก็อย่าลืมนะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้สบายใจแล้วก็ไม่ลำบากเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ